นตกไปไหนไม่ได้เลยน้ำเต็มถังแล้วยังไม่ได้ไปเอาน้ำออกเลยแมงเม่าออกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหนแมงเม่าออกเต็ม